สัตว์อะไรหลายใจติ๊กตอกติ๊กตอกสัตว์หลายใจที่ว่าก็คือปลาหมึกนั่นเองครับเพราะปลาหมึกไม่ได้มีแค่รูปร่างแปลกตาแต่มันยังมีหัวใจถึง3ดวงซึ่งแต่ละดวงมีหน้าที่แตกต่างกัน1ดวงหลักทำหน้าที่สูบฉีดเลือดไปทั่วร่างกาย2ดวงเล็กทำหน้าที่สูบฉีดเลือดไปที่เหงือกเพื่อรับออกซิเจนแต่ความพิเศษของมันยังไม่หมดแค่นั้นเพราะเลือดของปลาหมึกยังเป็นสีฟ้าอีกด้วยเนื่องจากมีเฮโมไซยานินที่ใช้ทองแดงเป็นองค์ประกอบหลักแทนที่จะเป็นเหล็กเหมือนฮีโมโกลบินในมนุษย์แต่ที่น่าเศร้าคือแม้จะมีหัวใจถึง3ดวงปลาหมึกกลับมีอายุขัยค่อนข้างสั้นบางสายพันธุ์มีชีวิตอยู่เพียง 1-2 ปีเท่านั้นและเมื่อถึงช่วงวางไข่หัวใจหลักของมันจะหยุดทำงานทำให้มันตายในที่สุดดังนั้นใครที่บอกว่าปลาหมึกไม่มีหัวใจบอกเลยว่าผิดเพราะมันมีถึง3ดวงเลยนะครับ